นี้เราก็อยู่ที่เกาะลีเป๊ะนะคะคืนแรกเราพักที่รีสอร์ทบันดาหยานะคะเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูบรรยากาศรอบๆรีสอร์ทกันเป็นรีสอร์ทที่รู้สึกว่าน่าจะก่อตั้งเทปในเดือนมีนาราคาของที่นี่ก็ห้องละประมาณ 3,000 นะคะในช่วงที่วิกฤตโควิดลูกค้าน้อยมากบรรยากาศห้องถือว่าโอเคนะคะแต่ว่าผ้าเช็ดตัวก็เก่าไปนิดนึงโอเคเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูวิวรอบๆนะคะสวยมากรอบๆเกาะลีเป๊ะค่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าที่นี่มีอะไรดีเพราะว่ากว่าจะมาถึงที่นี่เหนื่อยมากคือกว่าจะมาถึงที่นี่ต้องบอกก่อนนะคะว่าเราต้องนั่งเครื่องต่อรถแล้วก็ต่อเรือกว่าจะมาถึงที่เหนื่อยลำบากมากเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าที่นี่จะสวยเด็ดขนาดไหนเดี๋ยวไปดูกันค่ะย่างครับผมย่างแล้วก็คนละปูครับโอ้โหตัวใหญ่เคยเห็นไหม ปลาอะไรนะคะปลาใบโอ้ใหญ่มากอ่ะตอนนี้เราอยู่ที่หาดซันไลท์นะคะพายเรือไปที่นี่เมื่อกี้พายเรือมาตรงนี้แล้วสวยมากเลย